รู้หรือไม่ทำไมสุนัขหลายตัวถึงชอบหอนเวลามีเสียงไซเรนรถพยาบาลหรือรถดับเพลิงจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าสุนัขอยากเรียนแบบเสียงไซเรนแต่เป็นเพราะสุนัขมีประสาทการได้ยินที่ไวมากเสียงไซเรนมีความถี่สูงใกล้เคียงกับเสียงหอนของสุนัขป่าสัญชาตญาณของสุนัขทำให้มันคิดว่าเป็นการเรียกฝูงพอมันได้ยินจึงตอบกลับด้วยการหอนเป็นการสื่อสารตามธรรมชาติของมันอีกมุมหนึ่งคือสุนัขบางตัวหอนเพราะเสียงดังทำให้มันอึดอัดหรือรำคาญแต่ส่วนใหญ่แล้วมันคือการตอบสนองต่อสัญญาณที่คล้ายเสียงเพื่อนในฝูงนั่นเองดังนั้นเวลาได้ยินเสียงไซเรนแล้วสุนัขบ้านคุณหอนอย่าเพิ่งตกใจไปเลยมันแค่กำลังคิดว่ามีใครบางคนเรียกมันอยู่ก็เท่านั้นเองแล้วคุณล่ะเคยได้ยินสุนัขหอนตอนเสียงไซเรนดังไหมความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดกับเพจกรวิทย์สวัสดีค่ะ